สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูปวีณาในรายวิชาเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำลักษณะของเสียงที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปเสียงสูงเสียงต่ำเป็นสมบัติอย่างหนึ่งของเสียงที่มีความสัมพันธ์กับแหล่งกำเนิดเสียงเราจะเรียกว่าระดับเสียงเกิดจากความเร็วในการสั่นสะเทือนของวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงโดยจำนวนครั้งของการสั่นใน1วินาทีนะคะเราจะเรียกว่าความถี่ของเสียงมีหน่วยเป็นครั้งต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์โดยแหล่งกำเนิดเสียงที่สั่นด้วยความเร็วสูงหรือความถี่สูงจะเกิดเป็นเสียงสูงหรือเสียงแหลมนั่นเองค่ะแหล่งกำเนิดเสียงที่สั่นด้วยความเร็วต่ำหรือความถี่ต่ำจะเกิดเป็นเสียงต่ำหรือเสียงทุ้มค่ะปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำมีดังนี้มีทั้งหมด3ข้อคือ 1. ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็กการสั่นสะเทือนจะสั่นเร็วระดับเสียงที่ได้ยินคือเสียงสูงมีขนาดใหญ่การสั่นสะเทือนนะคะจะสั่นช้าเสียงที่ได้ยินคือเสียงต่ำ 2. ความยาวของแหล่งกำเนิดเสียงมีความยาวน้อยหรือมวลน้อยการสั่นสะเทือนจะสั่นเร็วระดับเสียงที่ได้ยินคือเสียงสูงมีความยาวมากหรือมวลมากการสั่นสะเทือนจะสั่นช้าระดับเสียงที่ได้ยินคือเสียงต่ำและ 3. ความตึงของแหล่งกำเนิดเสียงมีความตึงมากการสั่นสะเทือนจะสั่นเร็วระดับเสียงที่ได้ยินคือเสียงสูงมีความตึงน้อยการสั่นสะเทือนจะสั่นช้าระดับเสียงที่ได้ยินคือเสียงต่ำค่ะการได้ยินเสียงของมนุษย์นะคะหูของมนุษย์นั้นจะสามารถฟังเสียงได้เฉพาะที่มีความถี่ในช่วง20-20,000 เฮิรตซ์เสียงที่มีความถี่สูงหรือต่ำกว่านี้มนุษย์จะไม่ได้ยินเสียงเหล่านี้ได้เลยค่ะเสียงที่มีความถี่ต่ำกว่า20 เฮิรตซ์คือเสียงอินฟราโซนิกหรือคลื่นใต้เสียงหากคลื่นเสียงนี้มีพลังงานมากพอนะคะจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เช่นการสำรวจชั้นหินแหล่งน้ำมันชั้นน้ำใต้ดินค่ะเสียงที่มีความถี่สูงกว่า 20,000 เฮิรตซ์คือเสียงอัลตราโซนิกหรือคลื่นเหนือเสียงสามารถใช้ในทางการแพทย์โดยปล่อยคลื่นเสียงความถี่ผ่านผิวหนังไปกระทบกับอวัยวะภายในเช่นการดูเพศทารกในครรภ์มารดาค่ะวันนี้คุณครูก็มีการทดลองมาให้นักเรียนชมด้วยนะคะคือการทดลองการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำอุปกรณ์ในการทดลองคือ 1. น้ำเปล่า 2. ขวดแก้วที่มีขนาด3ใบและ 3. ช้อน1คันค่ะวิธีการทดลองนะคะคือ 1. ช่วยกันตั้งสมมุติฐานว่ามวลของแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกันมีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำอย่างไรแล้วบันทึกลงในสมุดค่ะ 2. เตรียมอุปกรณ์การทดลองโดยเตรียมขวดใบที่ 1 ขวดที่ไม่มีน้ำขวดใบที่ 2 ใส่น้ำครึ่งขวดและขวดใบที่ 3 ใส่น้ำเต็มขวดแล้ววางกันตามลำดับค่ะ 3. ช่วยกันพยากรณ์และบันทึกผลว่าเมื่อใช้ด้ามช้อนเคาะขวดน้ำทั้ง3ใบด้วยแรงที่เท่ากันจะเกิดเสียงสูงเสียงต่ำเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรค่ะ 4. ทดลองเพื่อตรวจสอบผลพยากรณ์โดยใช้ด้ามช้อนเคาะขวดใบที่ 1 และใบที่ 2 และใบที่ 3 ตามลำดับสังเกตเสียงจากขวดแล้วบันทึกผลค่ะนี่คือใบบันทึกผลการทำกิจกรรมค่ะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะก่อนที่นักเรียนจะไปรับชมคลิปการทดลองการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำให้นักเรียนพยากรณ์หรือคาดการณ์ก่อนนะคะว่าการเคาะขวดใบที่ 1นักเรียนคิดว่าจะเกิดเสียงสูงหรือเสียงต่ำเคาะข
ขวดใบที่ 2 เสียงสูงหรือเสียงต่ำใบที่ 3 เสียงสูงหรือเสียงต่ำเมื่อนักเรียนพยากรณ์เสร็จแล้วให้นักเรียนมาชมคลิปการทดลองการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำเมื่อนักเรียนชมคลิปเสร็จแล้วให้นักเรียนมาบันทึกผลการทดลองนะคะการทดลองนี้นักเรียนสามารถทำการทดลองได้ที่บ้านแต่ต้องมีผู้ปกครองควบคุมดูแลนะคะเพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะขอให้นักเรียนตั้งใจทำเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ